สวัสดีครับพัฒนาช่อง Tech Adopt นะครับหรือพี่รักนะครับสำหรับคลิปนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกฎ321นะครับเป็น Backup Rule นะที่ System Engineer System Admin หรือ IT Admin จะต้องรู้และเข้าใจนะครับเราอยู่ในสาย IT นะครับงานอย่างหนึ่งที่เราจะต้องทำนั่นก็คือการปกป้องข้อมูลอันมีค่าอันสำคัญของธุรกิจเราหรือองค์กรเราที่เราดูแลระบบนั้นอยู่นะครับคลิปนี้จะมาคุยเรื่องพวกนี้ให้เข้าใจนะครับเพราะหลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ได้เข้าใจตรงนี้นะครับเชื่อว่าถ้าพวกเรารับฟังคลิปนี้แล้วนะครับจะได้คุณค่าได้ประโยชน์กับการที่เอาไปประยุกต์ใช้ในการทำงานอย่างแน่นอนนะครับเพื่อ protect ข้อมูลอันล้ำค่าหรือระบบอันสำคัญขององค์กรเรานะครับถ้าพร้อมแล้วก็ลุยได้เลยครับนะก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหานะครับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วก็เข้ามาดูคลิปช่อง Tech Adopt แต่ว่ายังไม่ได้ subscribe ช่อง Tech Adopt อยากจะให้พวกเพื่อนๆทุกคนเนี่ยพวกเราทุกคนที่เข้ามาดูนะครับช่วยกด subscribe ช่อง Tech Adopt ด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็เมื่อดูคลิปนี้แล้วถูกใจมันใช้ประโยชน์ได้มันมีคุณค่ากับตัวเราฝากพวกเรากดไลค์ให้เราด้วยนะครับให้ช่อง Tech Adopt ด้วยนะและที่สำคัญก็คือนี่ฮะจอยปุ่มจอยก็คือการสนับสนุนช่อง Tech Adopt นะครับช่อง Tech Adopt ก็สามารถไปดูได้นะครับว่าปรัชญาแนวคิดของการทำช่องนี้ของเรานั้นน่ะเราทำเพื่ออะไรนะครับซึ่งก็คุยให้ฟังสั้นได้ว่าการที่เอาประสบการณ์ที่เราเคยเจอมาเล่าให้ฟังนะครับเป็นเหมือนกับกรณีศึกษาหรือเป็นความรู้ที่มันผ่านประสบการณ์มาแล้วเนี่ยมันจะทำให้คนที่เข้ามาฟังคลิปเนี่ยได้ประโยชน์คือฉันเคยเจอเคสแบบนี้มาเหมือนกันดังนั้นเนี่ยก็เรียบเรียงเคียงกันเอาไปปรับใช้ได้นะครับไม่ต้องไปเริ่มต้นใหม่นะครับไม่ต้องไปงมเทคนิคที่เป็นแค่เทคนิคแต่ไม่ได้มีบริบทอื่นๆนะครับซึ่งเอาความรู้เหล่านั้นไปใช้ก็อาจจะไม่ได้เกิดประโยชน์โดยทันทีซะทีเดียวนะครับฝากพวกเราด้วยนะครับสนใจสนับสนุนช่อง Tech Adopt ก็กดจอยได้เลยนะครับเดือนละ50 บาท75 บาทแล้วก็มี VIP ด้วยลองเข้าไปดูนะฮะอันนี้แล้วแต่สมัครใจนะครับเรามีเมมเบอร์เยอะขึ้นนะทุกวันนี้นะฮะเนี่ยฮะที่จอยเข้ามาแล้วนะครับแล้วก็มีคลิปวิดีโอหลากหลายคลิปที่อยู่ในช่องเราด้วยนะครับโอเคลุยกันเลยนะครับก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาผมก็อยากจะบอกพวกเราอย่างนี้ครับว่าตั้งคำถามกับตัวเองก่อนว่าคุณรู้จักระบบของตนเองดีแล้วใช่หรือไม่ทำไมถึงถามคำถามนี้นะครับก็เพราะว่าเราในฐานะเป็นคนดูแลระบบนะครับคนดูแลระบบคำว่าระบบมันหมายความว่าระบบ IT ในองค์กรเรานะครับในหน่วยงานเราที่เราดูแลอยู่นะถ้าเราตอบคำถามนี้ได้ว่าโอเคเราเข้าใจระบบของเราดีเรารู้หลายส่วนเรารู้เรื่อง Firewall ใช่ไหมครับเรารู้เรื่อง Firewall Policy เรารู้เรื่องของ Network นะ Network Perimeter ภายในองค์กรเราแบ่งยังไงระบบ Network ภายในองค์กรเราดีไซน์ยังไงในแง่ของ Security ดีไซน์ยังไงในแง่ของ VLAN Network ดีไซน์ยังไงในแง่ของreliability หรือ availability ของ Network เราดีไซน์อย่างไรนะครับระบบเซิร์ฟเวอร์ของเราเป็นแบบไหนเราเป็น on premise มีไหมนะครับหรือ on prem ที่เป็น physical server แล้วมี OS เลยยังมีอยู่หรือเปล่าหรือของเราเป็น virtualization หมดแล้วนะครับและระบบที่อยู่บน virtualization ของเรานะsystem architecture ของเราเป็นแบบเซิร์ฟเวอร์เป็นโหนดไหมแล้วก็มี storage ที่เป็นแซนตรงกลางหรือเป็น SCI หรือเป็นอย่างไรอันนี้คือคำถามแล้วระบบที่ใช้ในทางธุรกิจของเรามันอยู่บน infrastructure เหล่านี้มันมีอะไรบ้างแล้วมันเกี่ยวข้องกันยังไงนี่คือคำถามนะครับที่พวกเราจะต้องตอบนะครับผมเนี่ยฮะผมเวลาไปสแกนลูกค้าหลายๆที่นะครับก็ต้องไปสแกนเรื่องพวกนี้นะครับกับการที่เรามีประสบการณ์ก็ต้องบอกเลยว่าเมื่อเดินผ่านห้อง Data Center นะครับถ้ามีโอกาสได้ชำเลืองดูหน่อยลงดีเทลหน่อยนะครับก็จะสแกนออกทันทีเลยว่าที่นี่นะระบบใช้ System Infrastructure แบบไหนดีผมก็อยากให้พวกเราเป็นแบบนั้นนะครับซึ่งแน่นอนมันก็ต้องผ่านการฝึกนะเมื่อเรามองออกนะครับเราจะสามารถจัดการระบบของเราเนี่ยได้อย่างผู้ที่เข้าใจไม่ใช่ได้อย่างผู้ที่เขาก็ว่าครูพักรักจำรู้ตรงนั้นรู้ตรงนี้เหมือนตาบอดคำช้างถ้าเมื่อไหร่ก็ตามถ้าเราดูระบบที่อยู่ในองค์กรเราบริษัทเราเนี่ย
เหมือนกับรู้บางอย่างแต่ไม่รู้บางอย่าง อันนี้เรียกว่าตาบอดคำช้างนะครับแต่แน่นอนว่าในชีวิตการทำงานจริงๆหน้าที่แต่ละหน้าที่เนี่ยโดยเฉพาะองค์กรใหญ่ๆมันก็เหมือนตาบอดคำช้างโดยปริยายอยู่เหมือนกันนะเพราะว่าบางคนดู Active Directory บางคนดูไฟล์เซิร์ฟเวอร์บางคนเนี่ยดู Database Server Antivirus Server ดูระบบเมลดูไฟวอลตัวนี้อีกคนดูอีกไฟวอลตัวหนึ่งบางทีมีแบบนั้นด้วยนะครับหรือไม่ก็คือระบบเน็ตเวิร์กก็คนนี้ดูทั้งหมดระบบไฟวอลก็คนนี้ดูทั้งหมดมันก็เหมือนตาบอดคำช้างเช่นเดียวกันแต่ในองค์กรเราก็จะต้องมีคนที่มีความเข้าใจเชิงบูรณาการโดยทั้งหมดนะครับไม่ใช่ว่านะครับ IT Manager IT Director คุณแบ่งความเป็น Specialist เยอะมากๆมันก็ดีนะครับแต่พอมันเกิดปัญหาเวลามันเกิดปัญหามันเกิดอยู่บนเซิร์ฟเวอร์แต่ปัญหานั้นอาจจะเป็นปัญหาเน็ตเวิร์กก็ได้ปัญหานั้นอาจจะเป็นปัญหาที่เกิดจาก Firewall Policy ก็ได้ถูกไหมดังนั้นเนี่ยคุณรู้ระบบตัวเองดีขนาดไหนคนที่มีความรับผิดชอบโดยระบบโดยรวมคุณดูระบบโดยรวมคุณตอบคำถามนี้ได้มากขนาดไหนสำคัญนะครับเพราะงั้นสิ่งที่คุณจะต้องมีคือ Network Diagram หรือ System Diagram คำถามนี้จึงเป็นคำถามที่สำคัญก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาตรงนี้โอเคไหมฮะนั่นแหละนะครับเพราะงั้นถ้าเพื่อนๆนะครับตอบคำถามตรงนี้ได้เข้าใจระบบของตัวเองดีคุณก็จะสามารถที่จะจัดการระบบ IT ให้กับธุรกิจของตัวเองได้ดีและที่สำคัญคุณจะจัดเรียงลำดับความสำคัญของระบบต่างๆรวมทั้งความเร่งด่วนในการที่จะตอบสนองต่อปัญหาที่เกิดขึ้นกับแต่ละระบบไหนที่มีความสำคัญสูงมี severity มีความเร่งด่วนที่สูงหมายความว่ามีผลกระทบกับธุรกิจมากมายมหาศาลคุณจะรู้ถ้าคุณทำตามหรือฟังอย่างที่ผมอธิบายนั่นก็คือพื้นฐานนะครับและนอกจากไดอะแกรมที่ผมชูให้ดู2ไดอะแกรมเป็นเชิง System Diagram รวมทั้งมีลักษณะของการเชื่อมต่อแบบ Network Diagram ได้ด้วยเพราะเนี่ยฮะลักษณะไดอะแกรมแบบนี้ก็จะเห็นว่ามันมีภาพความสัมพันธ์ความเชื่อมโยงเชื่อมต่อของระบบในองค์กรเราอย่างไรนะครับและอีกอันนึงซูมเอาออกมาไอ้ระบบพวกนี้มันอยู่ภายในห้อง Data Center ระบบอินเทอร์เน็ตที่เชื่อมต่อกับข้างในไปสู่ข้างนอกระบบ power ที่ support นะครับในห้องนี้ให้ทำงานได้ตลอดเวลาหรือแม้เกิดไฟฟ้าดับนะครับ power outage มีไหมเรื่องของ power generator หรืออะไรพวกนี้นะครับอันนั้นก็จะเป็นส่วนหนึ่งที่พวกเราเองก็ต้องตอบคำถามเหล่านั้นให้ได้ด้วยเช่นกันแต่บังเอิญว่าหัวข้อนี้อาจจะไม่ได้เชิงดูในแง่ของห้องหรืออะไรพวกนี้แต่ก็ฝากไปดูด้วยว่าเวลามีความเข้าใจนะครับคนที่เป็น IT Manager IT Director ที่ดู IT ให้องค์กรคุณก็ต้องมีภาพนะครับความเข้าใจขององค์คาพยพในระบบ Data Center ของคุณให้หมดรวมทั้งที่นี่เป็น Data Center หลักและองค์กรของเราก็มี DR Site แห่งที่1แห่งที่2คุณก็ต้องมีข้อมูลทั้งหมดการเชื่อมต่อเชิง Network ข้ามไซต์คุณก็ต้องมีความเข้าใจทั้งหมดนะครับถ้าคุณมีความเข้าใจระบบของคุณนะครับครบถ้วนมากที่สุดนะครับจุดอ่อนในการที่จะไม่รู้ปัญหาเนี่ยมันจะลดลงอย่างมากมายมหาศาลพวกเราลองไปทบทวนดูกับคำพูดของผมนะครับถ้าวันนี้คุณตอบคำถามคุณรู้จุดนี้แต่คุณไม่รู้จุดนี้คุณรู้3คุณไม่รู้1อันนั้นก็เริ่มนะครับที่จะเป็นทางสว่างให้พวกเราไม่รู้เรื่องอะไรล่ะเป็นจุดอ่อนก็เข้าไปเพื่อที่จะไป concentrate โฟกัสกับมันมากขึ้นก็จะทำให้เรานะครับ fulfillment สิ่งที่เราไม่รู้ให้รู้มากขึ้นนั่นแหละโอเคนะอันนี้คือคำถามที่จะนำไปสู่หัวข้อนี้แหละนะครับทีนี้พอเรารู้เข้าใจระบบนะครับโดยมุ่งเน้นไปที่ระบบที่เป็น system ของเรานะครับระบบเหล่านี้เนี่ยก็ต้องบอกว่ามันมีความสำคัญกับธุรกิจของเราคอขาดบาดตายเลยทีเดียวใช่ไหมถ้าเกิดอะไรขึ้นกับ Database อย่างนี้ใช่ไหม Database มีปัญหาคุณเอาคืนได้ไหมคุณเอาคืนแล้วเอาคืนได้หรือเปล่าเอาคืนแล้วเอาคืนได้จริงๆหรือเปล่า
แล้วเมื่อข้อมูลกลับคืนมาแล้วนั้นข้อมูลเป็นปัจจุบันหรือข้อมูลมันแหลกไปเป็นวัน2 วันเป็นอาทิตย์หรือเปล่าคำถามโตๆที่จะต้องกลับไปตอบให้ได้นะครับเรามาเริ่มต้นกันอย่างนี้ครับอยากอธิบายกฎ321ก่อนนะ321นะเป็นกฎการแบ็กอัพซึ่งมีมาแต่ยาวนานหลายคนก็อาจจะไม่ได้รู้ไม่ได้สนใจนะครับแต่ผมบอกเลยนะว่ากฎ321นั้นเป็นกฎที่มานานมีมานานนะครับองค์กรคนไอทีจะต้องเข้าใจกฎนี้และไอ้กฎ321ในปัจจุบันเนี่ยมันก็ไม่เพียงพอแล้วเพราะมันมีภัยร้ายที่น่ากลัวนั่นก็คือ ransomware หรือภัยจากการแฮ็กแล้วมา encryption เข้ารหัสข้อมูลของเราหรือพวกเราเรียกว่าภัยร้ายที่เป็น ransomware นั่นแหละทำให้ระบบไม่สามารถกู้คืนได้รวมทั้งถูกทำลายถังแบ็กอัพเดี๋ยวคลิปหลังจากนี้จะเอาเรื่องนั้นมาคุยให้ฟังแต่ตอนนี้นะครับเชื่อว่าหลายองค์กรมากนะครับอาจจะไม่มีความรู้เข้าใจในกฎ321หรือมีไม่ครบอันนี้เป็นคุณประโยชน์ที่ได้จากคลิปนี้นะกฎ321นะครับเป็นกฎพื้นฐานที่เวลาเราสำรองข้อมูลให้มีความปลอดภัยจริงๆเนี่ยมันจะต้องมีแน่นอนว่ามันจะต้องมีเหมือนกับเวลาเรานะจะแบ่งเงินของเราเก็บนะครับถ้าเรามีตะกร้าใบเดียวแล้วเก็บไว้ตะกร้าใบนั้นเกิดมีปัญหาเราก็มีปัญหาเรื่องเงินได้ถูกไหมเราก็ควรจะแบ่งตะกร้าออกเป็นหลายๆใบแล้วก็ไปฝากไว้ตะกร้าที่1 2 3เพื่อที่จะอะไรลดความเสี่ยงถูกไหมครับในแง่ของการสำรองนะครับระบบหรือข้อมูลก็เช่นเดียวกันนะกับการที่เรามีระบบสำรองข้อมูลแต่เราเก็บไว้แค่ชุด Copy ชุดเดียวและถ้าเกิดอะไรขึ้นกับชุด Copy ข้อมูลชุดนั้นล่ะนะครับซึ่งเกิดมาแล้วนับไม่ถ้วนกรณีนะครับแล้วก็เจ็บช้ำกันมาเยอะนะก็เลยเอาเนื้อหานี้มาพูดให้ฟังนะครับ321จะทำให้เราหายใจหายคอแล้วก็ลดความเครียดได้มากพอสมควรนะครับซึ่งไอ้321มันคืออะไรมันหมายถึงอะไรในรูปนี้ครับอันนี้คือระบบหรือ Data ผมจะพูดคำว่าระบบเพิ่มขึ้นมาแล้วทำไมผมถึงให้ความสำคัญกับระบบแล้วผมถึงไม่ได้พูดถึง Data ผมกำลังบอกพวกเราอย่างนี้ครับว่าในการสำรองข้อมูลมันมีการสำรองข้อมูลก็คือ Data ใช่ไหมระบบหมายความว่าระบบที่อย่างเช่นเรามีระบบบัญชีระบบ Inventory ระบบ ERP ระบบเหล่านี้เนี่ยนะเวลาที่เรามีการเอามาใช้งานในองค์กรเราซื้อมาสิ่งที่มันจะเกิดขึ้นเสมอนั่นก็คือต้องมีการ implement จะต้องมี process ในการ implement หรือขึ้นระบบพวกเราคุ้นเคยกันใช่ไหมนะครับโดยเฉพาะอย่างเช่นถ้าองค์กรของเราใช้แซฟคุณจะใช้แซฟตัวเล็กตัวใหญ่ค่าขึ้นระบบหรือการ implementation นั้นน่ะแสนแพงพวกเราจะทราบกันใช่ไหมราคาในการ implementation ระบบให้ใช้งานได้แพงมีค่าใช้จ่ายถ้าเราสำรองแค่ Data เราจะมีแค่ข้อมูลถูกไหมครับถ้าระบบไม่เป็นไรเราเอาข้อมูลเนี่ยเอาไปกู้คืนได้ระบบมันยังอยู่นะหมายถึงว่าแอปพลิเคชันมันรันเซอร์วิสปกติ Database ทำงานปกติถ้า Data แค่ corrupt เราเอา Data เนี่ยไปกู้คืนเนี่ยได้ไม่มีปัญหาดังนั้นการสำรอง Data นะครับ Database Data File หรืออะไรก็แล้วแต่ในทางธุรกิจมันจึงแก้ไขปัญหาได้ไม่ 100% นะครับแล้วมันแก้ไขปัญหาได้เมื่อ System หรือระบบ ERP ของคุณยังอยู่ยังทำงานได้แต่เมื่อไหร่ระบบ ERP ของคุณถูกโจมตีแล้วใช้งานไม่ได้ทั้งระบบคุณมี Data ก็ไม่รู้จะเอาไป Restore คืนได้อย่างไรนะถูกไหมครับอันนี้ก็เป็นจุดที่ผมกำลังชี้จุดอยู่ดังนั้นเวลาคุณคำนึงถึงข้อมูลในองค์กรของคุณจะต้องพูดคำว่าระบบคุณมีระบบ ERP ระบบเมลระบบ Active Directory ระบบไฟล์แชร์ระบบอะไรก็แล้วแต่ที่อยู่ในองค์กรของคุณเวลาคุณสำรอง Data คุณต้องบอกว่าการสำรองระบบโอเคไหมครับ
เพราะเมื่อคุณสำรองระบบเสร็จแล้วนะระบบอาจจะมี1 2 3 4เซิร์ฟเวอร์เวลาคุณนะครับสำรองข้อมูลคุณจะต้องสำรองนะในกลุ่มในบริบทของระบบนั้นๆให้ครบถ้วนไม่งั้นไม่ครบถ้วนปัญหาคือก็กู้คืนระบบนั้น 100% ไม่ได้เข้าใจใช่ไหมครับนะดังนั้นเริ่มต้นที่ระบบของคุณหรือ Data ของคุณระบบและ Data ของคุณต้องสำรองให้ครบถ้วน321มันหมายถึงอันดับที่1คือคุณควรจะมี3 copy นะครับ3 copy backup ไว้3 copy อันที่2คือ media น่าจะเป็น2ชนิดที่1อาจจะเป็นลง disk ลง NAS ชุดที่2อาจจะเป็นลง NAS โทษทีชุดที่1อาจจะเป็นลง hard disk ที่เป็น backup อาจจะเป็น NAS เป็น SAN เป็นอะไรก็แล้วแต่ที่เอาไว้ backup หรือจะเป็น local disk แต่อยู่ที่อื่นเป็นชุด backup นะครับในสมัยโบราณเขาอาจจะ backup ลง CD DVD ใช่ไหมครับสมัยนี้คืออาจจะลงดิสลงเทปนะครับลงดิสหรือลงเทปอันนี้ NAS นี่เทปนะครับและมี offsite นะ offsite backup คุณอาจจะส่งข้อมูลที่คุณมีการสำรองเนี่ยนะนอกจากจะเก็บไว้ในระบบสำรองข้อมูลนะที่อยู่ในมีเดีย2มีเดียเนี่ยอาจจะอยู่ไว้ในห้อง Data Center นั่นแหละนะครับเพื่อสะดวกในการที่จะกู้คืนขึ้นมาก็ยังอยู่ในนะครับพวกฮอตไลน์นะพวกนี้ยังเป็นฮอตอยู่นะยังเป็นฮอตอยู่แต่ว่าไม่ได้อยู่บนโปรดักชันละแยก Copy ออกมา3 Copy เก็บไว้บนมีเดียที่ต่างกันอันนี้อาจจะอยู่บน NAS อันนี้อาจจะอยู่บนเทปแน่นอนว่ามีเดียที่ต่างกันก็เอาไว้ใช้ในกรณีที่แตกต่างกัน NAS เอาไว้ใช้กรณีอย่างเช่นไฟล์หายข้อมูลหายระบบยังปกติต้องการ restore เร็วๆนะครับต้องการ RTO และ RPO ที่ดีที่ใกล้เคียงปัจจุบันมากที่สุด NAS หรือ local storage ที่อยู่บนเซิร์ฟเวอร์อะไรก็ได้ที่มีความเร็วสูงอีกอันนึงก็อยู่บนเทปสามารถเก็บแบบ offsite ได้นะครับโดนโจมตีแล้วเทปก็ยังสามารถเอามากู้คืนได้เพราะม้วนเทปมันไม่โดนไวรัสกินหรือแม้กระทั่งแรนซัมแวร์แต่มันก็มีข้อเสียตรงที่ว่าพอเราเป็นเทปแบ็กอัพนั้นแหละนะครับกับการที่จะแบ็กอัพข้อมูลทีนะครับในเรื่องของ RTO RPO มันก็อาจจะไม่ได้แต่ก็เป็นจุดที่จะทำให้เราเองพลิกสถานการณ์กลับมาอย่างน้อยถ้าเราแบ็กอัพวันละครั้งกับเทปแบ็กอัพข้อมูลก็ยังเป็นเมื่อวานได้ปัจจุบันเทปมีความเร็วในการแบ็กอัพที่ดีขึ้นมี capacity ที่เยอะขึ้นก็ช่วยเราได้นะครับอีกอันนึงก็คือเอาข้อมูลเนี่ย replicate ไป sync ไปหรืออะไรก็ตามไปที่ DR site คำว่า DR site หลายๆคนบางทีเนี่ยก็อาจจะไม่ได้เข้าใจเรื่อง disaster recovery นะไซต์ DR site นะครับก็คือไซต์ที่นะถ้าตีความมันมีหลายเลเวลนะครับคือบางทีคำว่า DR site ก็ต้องห่างกันเป็นหลายร้อยกิโลเมตรนะครับแตกต่างภูมิภาคกันเลยเผื่อเกิดแผ่นดินไหวที่เชียงใหม่ข้อมูลอยู่กรุงเทพก็ยังคงไม่ได้รับผลกระทบธุรกิจก็ยังมีข้อมูลที่กองอยู่กรุงเทพอันนี้พวก DR site จะมองอย่างนั้นแต่ใน DR site ในระดับที่ไม่ได้ซีเรียสมากก็อาจจะเป็นอยู่คนละอาคารหรืออยู่คนละสาขาอยู่คนละที่อันนั้นก็เป็นอีกเลเวลหนึ่งคืออย่างน้อยอาคารสำนักงานใหญ่บริษัทของเรามันไฟไหม้ห้อง Data Center มันเกิดไฟไหม้นะครับก็อาจจะมีอีกสาขาหนึ่งอยู่อีกจังหวัดหนึ่งหรืออยู่คนละอำเภอหรืออยู่ภายในจังหวัดเดียวกันแต่คนละที่คนละอาคารอันนี้ก็ถือว่าเป็น DR site มินิย่อมเยาที่ไม่ต้องจ่ายตังค์มากเกินไปและจัดการได้ง่ายอันนั้นก็แล้วแต่วัตถุประสงค์ของธุรกิจที่จะต้องไปตอบโจทย์เรื่องของออดิตว่ารับอะไรได้ไม่ได้นะครับมันอาจจะไม่ได้ถูกต้องเป๊ะๆมันขึ้นอยู่กับบริบทการ define ด้วยและขึ้นอยู่กับว่าคุณ apply ใน regulator ใน compliance อะไรนะไอ้ตรงนี้นะครับอันนี้คือความหมายในพวกเรานะ3หมายถึงว่าให้คุณมีข้อมูลสำรองอย่างน้อย3ชุดนะ3ชุด
นะ1 2 3 3 ชุดใช่ไหมครับ2หมายถึงสำรองออกมา2นะครับ2ชุดคนละแยกเป็นมีเดียนะ2หมายถึงข้อมูลที่สำรองออกมา2ชุดนั้นให้อยู่คนละมีเดียนะมี3ชุดใช่ไหมครับชุดหนึ่งอยู่ที่ Data Center 2ชุดแยกมีเดียนะให้มันมี3ชุดนะคุณจะแบ็กอัพชุดที่1ในขณะเดียวกันชุดที่1แยกไป Copy ที่1 Copy ที่2ก็ได้นะครับคุณสามารถที่จะแยกนโยบายปัจจุบันมันสามารถทำอย่างนั้นได้แยกมีเดียนะครับ1เนี่ยเขาบอกว่าควรเก็บมีเดียนะครับที่แบ็กอัพเอาไว้นอกสถานที่ไปเก็บไว้ที่ธนาคารบ้านเจ้านายอันนี้บนคลาวด์ก็แล้วแต่ในแง่ของมีเดียใดมีเดียอย่างที่คุณมีผมแนะนำให้เป็นออฟไลน์ด้วยนะเอาไว้สำรองก็คือม้วนเทปมาแหละนะครับอันนี้คือ321เขาถึงบอกว่าเมื่อไหร่ก็ตามคุณทำระบบแบ็กอัพคุณจะต้องมี 3 copy forever เห็นไหมครับ 3 copy forever นะใน3 copy นี้นะครับให้มีอยู่ในมีเดียอย่างน้อย2แบบนะครับและก็แน่นอนว่าคุณจะต้องเก็บอย่างน้อย1ชุดไว้ที่ไซต์ข้างนอกที่ไม่ใช่องค์กรคุณโอเคไหมครับนี่คือความเข้าใจถ้าพวกเรานะครับจะเอาไปใช้นะแบบนี้คือแบบ the best นะครับที่ก็ยังไม่ได้แก้ปัญหา 100% หรอกนะเพราะยุคนี้มันภัยคุกคามมันอันตรายมากแต่ถ้าทบทวนกับองค์กรตัวเองแล้วมันไม่มีไอ้321มันก็ยังสำคัญอยู่ดีแหละเพราะมันเป็นจุดที่เราจะเซฟระบบขององค์กรเราเก็ตไหมครับถ้าบอกว่า3 copy นะ3 copy ถ้า data ของเราชุดที่1นะครับเราลง disk นะครับชุดที่2นะครับ disk ที่เราลงเนี่ยอาจจะเป็น disk ที่ความเร็วสูงเพื่อที่เราอย่าลืมนะครับว่าถ้าเราเอาชุด backup ไปลง disk backup disk ลง disk นี่นะแล้ว disk ตัวนั้นเนี่ยชุดนั้นเนี่ยperformance มันไม่ดีสิ่งที่จะกระทบทันทีก็คือหรือเทคโนโลยีไม่ดีสิ่งที่จะกระทบนั่นก็คือระยะเวลาในการสำรองข้อมูลนานถ้านานแล้วข้อมูลเรามีเยอะการที่เราจะได้ข้อมูลแบบ TT ถ้านะครับซึ่งปัจจุบัน TT เนี่ยการได้ TT เขาพูดถึง RPO นะ RPO ที่เป็น0เลยนะหรือ near zero เลยนะเรียกว่า sync เลยนะเขาเรียกว่า sync เลยนะปัจจุบันเป็นแบบนั้นถ้าเทคโนโลยีแบ็กอัพเราเลือกได้ว่าเรา sync ก็คือแทบจะเป็น RPO เป็น0เลยนะครับโอเคไหมครับ RTO ก็อาจจะ RTO เนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องแค่แบ็กอัพเนาะถ้า RPO เนี่ยอาจจะเป็น RPO เท่ากับอย่างละ15 นาทีอย่างน้อย1 นาทีหรือเป็น continuous หรือเป็น sync นี่แหละทันทีทันใดมีบล็อก change ปุ๊บมันไปเลยมันไม่ได้แบ็กอัพใหม่ทั้งหมดนะมันเป็นCBD ใช่ไหม change block tagging ใช่ไหมครับ CBT สิ change block tagging ใช่ไหมครับพวกนี้เป็นต้น copy ที่2มันก็อาจจะอยู่บน disk ที่มันมีความเร็วน้อยลงมาหน่อยใช่ไหมครับอาจจะ copy ไปชุดหนึ่งนะจาก job backup นั้นนะครับหรืออาจจะมีชุดที่เป็น replicate อีกชุดหนึ่งไปอีก storage อีกชุดหนึ่งอันนี้ก็3ชุดแล้วนะครับใน3ชุดเนี่ยจริงๆเนี่ยชุดที่3เนี่ยนะมันอาจจะอยู่ DR site ชุดที่2มันอาจจะอยู่บนเทปอันนี้ก็ได้อันนี้ก็3 copy copy ที่1อยู่บน NAS copy ที่2เนี่ยมันอยู่ DR site copy ที่3เนี่ยมันเป็น off site มันเป็น offline backup ก็คือแบบเทปจะเป็นม้วน library ก็ได้เทปจะเป็นเทปหัวเดียวก็แล้วแต่โอเคไหมครับความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับ backup และ restore เวลาเราพูดถึงระบบสำรองข้อมูลคนมักจะพูดแค่สำรองแต่ไม่พูดถึงการกู้คืนหลายองค์กรที่ผมไปเจอนะครับพลาดมหันต์ก็โอเคจะทำระบบแบ็กอัพพอจะทำระบบแบ็กอัพเมื่อคุณโฟกัสไม่ถูกต้องสิ่งที่จะเกิดขึ้นก็คือ
คุณจะได้ระบบแบ็กอัพและแบ็กอัพสักเซสคุณก็เฮ้แม่งสักเซสแต่พอตอนรีสโตร์อ้าวทำไมมันรีสโตร์ไม่ได้เอ้ยทำไมข้อมูลมีแค่นี้เองนะครับอันเนี้ยหลายๆที่เป็นขนาดแค่เรื่องแบ็กอัพยังเอาตัวไม่รอดเลยนะฮะคือโอเคได้แบ็กอัพไอคนที่มาเซตแบ็กอัพให้นะมันก็ไม่เข้าใจอะไรหรอกมันแค่รู้จักทูคลิกเน็กแบ็กอัพนะครับคนที่มีความเข้าใจเกี่ยวกับระบบแบ็กอัพเนี่ยจะต้องเป็นแบบนี้นะหนึ่งเลยเขาจะต้องมานั่งดูก่อนว่าระบบของคุณเองเนี่ยมีระบบอะไรบ้างที่เป็นเซิร์ฟเวอร์ต่างๆเนี่ยอันที่สองในระบบต่างๆเนี่ยมีระบบ ERP มีระบบต่างๆมีระบบไฟล์แชร์มี AD มีระบบแอปพลิเคชันในองค์กรเราเนี่ยมันมีพฤติกรรมแตกต่างกันนะระบบบางระบบอย่างเช่นระบบ Database ขนาดไม่ได้ใหญ่มากแต่ต้องการแบ็กอัพแบบถี่มากหรือแทบจะแบบซิงค์เลยทันทีแล้วพอเป็นแบบนั้นมันเกี่ยวข้องกับเรื่อง performance ด้วยถ้าสมมติมีการแบ็กอัพถี่ๆแล้วเทคโนโลยีที่เรามาใช้ไม่ดีก็เกิดปัญหา performance poor เขียนอ่าน database ในแง่ของการทำงานจริงก็มีปัญหาไอคนที่ไม่รู้มันก็แค่เอามาเซตอัพซอฟต์แวร์แล้วก็แบ็กอัพนิดๆจบนะครับขี้เหร่กว่านั้นก็คือรีสโตร์ก็ยังไม่ได้นะครับเพราะงั้นพอเราถ้าทำระบบแบ็กอัพเราต้องมา classify มาเข้าใจระบบตัวเองถึงถามตั้งแต่แรกระบบ database พฤติกรรมของระบบ database เป็นยังไงระบบที่ใช้เกี่ยวข้องกับระบบ database ระบบ ERP องค์คาพยพของระบบ ERP มีกี่เซิร์ฟเวอร์นะครับไม่ใช่แค่แบ็กอัพแต่ database ได้แต่ database แต่แอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์อาจจะมี 3-4 แอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์และแอปพลิเคชันเซิร์ฟเวอร์เหล่านี้เวลาเขียนอ่าน Data ลง Database นะครับ Insert Update Delete จะเกิดขึ้นในระบบตลอดเวลาถูกไหมคุณจะต้องมีการ Set Up Backup Time Series เซตต่างๆของ Backup ชุดนั้นเนี่ยเชิงระบบคุณก็ต้องเข้าใจด้วยคุณต้องออกแบบ Backup Policy Backup Set ที่มีความสัมพันธ์ของแอปพลิเคชันคุณต้องทำให้เป็นนะครับถ้าไอ้บริษัทที่มาทำให้คุณทำไม่เป็นอย่าไปจ้างนะอย่าไปจ้างนะครับหาบริษัทที่มีความเข้าใจที่คุณคุยแล้วคุณรู้สึกว่าไอ้นี่มันช่วยได้แน่นะครับอย่าไปเลือกซื้อไลเซนส์ซอฟต์แวร์แล้วก็เลือกบริษัทที่กากๆและไม่มีความรู้และได้แต่ขายซอฟต์แวร์อย่าไปใช้บริการมันนะครับผมพูดอย่างเงี้ยผมเองก็เป็นผู้ให้บริการนะเพราะฉะนั้นผมเองก็จะให้บริการลูกค้าของผมโดยที่ผมก็ต้องนี่แหละให้ความรู้ตรงนี้เขาจะได้มีระบบแบ็กอัพที่ใช้งานได้จริงเห็นไหมนั่นแหละนะครับเพราะงั้นเรื่องแบ็กอัพเฉยๆเนี่ยนะคุณก็ต้องจัดเซตแบ็กอัพอันไหนเรื่องการแยกจ็อบแบ็กอัพควรจะทำอะไรยังไงเพราะรูปแบบของการแบ็กอัพมันไม่เหมือนกันเพราะคุณจะต้องคำนวณเรื่อง capacity ต้นทุนของระบบแบ็กอัพนอกจากไลเซนส์ของซอฟต์แวร์แบ็กอัพต้นทุนใหญ่ๆมันจะอยู่ที่เรื่องของ capacity ของการที่เราจะเอาข้อมูลนี้ลงไปแบ็กอัพและไอ้ backup storage backup destination device เนี่ยมันก็มีผลกับความเร็วในการกู้คืนระบบด้วยบางคนอยากได้ RTO recovery time เร็วๆ objective เร็วๆแต่คุณลงทุนกับ source กับ destination ที่เอาข้อมูลโกย backup ลงไปแบบช้าๆคุณจะได้ความนะครับหงุดหงิดใจตอนที่เกิดปัญหานั่นแหละณวันนี้เนี่ยมันจึงเป็นเรื่องที่คุณจะต้องเข้าใจเรื่องพวกนี้เพราะงั้นคุณอยากได้ระบบแบ็กอัพที่กู้คืนไวหากเกิดปัญหาคุณก็ต้องลงทุนด้วยเช่นเดียวกันและเลือกถังแบ็กอัพที่จะไปลงไปในเทียร์แรกๆเนี่ยให้มันมีความเร็วถ้าไม่เร็วแบ็กอัพ3 ชั่วโมงกู้คืนก็จะ3 ชั่วโมงเข้าใจใช่ปะนั่นแหละนะครับผมเอามาให้ทีละข้อเลยผมก็อารามบทเยอะถ้าคุณจะจัดการแบ็กอัพและรีสโตร์ระบบได้อย่างถูกต้องคุณต้องฟังตรงนี้อันที่หนึ่งเลยเลือก tool หรือแบ็กอัพเทคโนโลยี tools เนี่ยที่ดีที่มันตอบโจทย์องค์กรเราเข้ามาช่วยในการที่จะเป็นเครื่องไม้เครื่องมือในการใช้งานถ้าคุณเลือกเครื่องมือไม่ถูกไม่เหมาะปัญหาก็เยอะนะครับแบ็กอัพก็จะมีปัญหาตั้งแต่ตอนแบ็กอัพไม่ success ละมีปัญหานั่นโน่นนี่ต่างๆอย่างนี้คุณจะต้องนะครับ
อันที่2เลยพอเลือก tools เลือก backup แล้วเลือกคนที่มาทำให้ด้วยคุณจะต้องเข้าใจว่าคนที่มาทำนี่เข้าใจหรือเปล่าอย่างที่ผมอธิบายคนที่มาทำให้ไม่ใช่เข้าใจแค่ซอฟต์แวร์ next install next backup ง่ายๆนะครับบางที่ผมไปเจอมี job backup เดียว job backup 1 job job backup 1 job นะครับยังกับเทพเจ้านะครับ1 job กู้คืนได้ทุกอย่างอะไรประมาณนั้นซึ่งแบบนั้นไม่โอเคอยู่แล้วเลือกบริษัทที่มีความเข้าใจหรือคนที่มานำเสนอ solution backup ที่มีความเข้าใจตอบคำถามของคุณได้อย่างเต็มที่เลยนั่นแหละคือคนที่จะช่วยคุณได้นะครับเทคโนโลยี backup ก็จะต้องช่วยในแง่ของเรื่องอย่างเช่นการ compress การ dedupe ใช่ไหมเพราะมันจะฟีเจอร์พวกนี้มันจะช่วยให้ระบบสำรองข้อมูลของเราเนี่ยมันถูก compress หรือ dedupe ก่อนนะครับข้อมูลมีเป็น100 เทราไบต์100 เทราไบต์เยอะไปข้อมูลอาจจะมีสัก8 เทราไบต์นะครับแต่ด้วยเทคโนโลยีที่เราเลือกใช้คอมเพรสนะครับถ้าเป็นไม่ใช่พวกวิดีโออะไรนะข้อมูลทั่วไป OS ไฟล์คอมเพรส 50% บอกเมื่อกี้บอก8 เทอร์แบ็กอัพเหลือเท่าไหร่4 เทอร์เองก็เซฟ capacity storage ที่จะแบ็กอัพนะแล้วเวลาแบ็กอัพครั้งต่อไปก็ไม่ใช่ว่าจะแบ็กอัพ4 เทราไบต์ในรอบต่อไปก็จะแบ็กอัพเฉพาะเช็คบล็อก tracking ใช่ไหมครับเช็คบล็อก tracking เฉพาะบล็อกที่มันเปลี่ยนแปลงนะเป็น incremental forever หรืออะไรพวกนี้นะแล้วพอคุณจะทำ full backup ในครั้งต่อไป full backup เนี่ยมันจะมีผลกับ production มากเทคโนโลยี backup ที่ไม่ดีมันก็จะมาปั่น full backup ปั่นทุกครั้งที่มันปั่นมันก็กระทบกับ performance คุณก็ต้องเลือก tool ที่ทำ full backup แบบทำ full แบบไม่ส่งผลกระทบกับ production ใช่ไหมมันก็จะมี process background process ที่จะทำ full backup set full backup เนี่ยมันสำคัญเพราะเวลาคุณ backup แล้วคุณไม่มี full backup ที่เหมาะสมถ้า full backup เจ๊งกระบงขึ้นมาคุณก็ restore ไม่ได้ถูกไหมครับใครที่มีความรู้เรื่อง backup ก็จะเข้าใจดีนะครับเลือก tools หรือ backup เทคโนโลยีรวมทั้งบริษัทที่มีความเข้าใจมาช่วยในการดำเนินการนะครับและเครื่องมือที่เลือกจะต้องตอบสนองโจทย์ธุรกิจเลือกมาแล้วทั้งเครื่องมือทั้งผู้ให้บริการจะต้องตอบโจทย์ธุรกิจได้จริงมี RTO และมี RPO ตามที่ธุรกิจต้องการและควรจะทดสอบด้วยว่าเป็นไปได้อย่างไรอันที่2คือมีระบบสำรองข้อมูลแล้วจะต้องรีสโตร์ข้อมูลได้จริงทั้งรีสโตร์ทั้งข้อมูลได้จริงรีสโตร์ทั้งซิสเต็มได้จริงคุณมี ERP อย่างเงี้ยคุณจ้างเข้ามา implement ระบบ SAP Business One อย่างนี้นะครับค่า implement ก็หลายแสนอยู่แล้วแต่ไซส์บางไซส์ implement โมดูลยากๆก็เป็นล้านเลยนะครับปกติแล้วเนี่ยกว่าจะขึ้นระบบได้จ่ายเยอะคุณต้องชัวร์ว่า restore แล้วมัน restore ได้จริงแล้วคุณก็ต้องเทสด้วยทดสอบกู้คืน backup เสร็จตาม RTO RPO ตาม backup policy ที่คุณกำหนดและคุณก็ต้อง restore มันได้ restore แล้วคุณต้องเทสด้วยให้ user เทสนะครับหลายองค์กรมากพลาดเรื่องพวกนี้เชื่อใจว่า backup แล้วกู้คืนกลับมาได้ก็ต้องเทสไม่งั้นจะรู้ได้ไงว่า service มันรันหรือเปล่าหรือ restore มาแล้ว OS มันขึ้นก็จริงแต่ไอ้ที่เหลือไม่รันเลยไม่นั่นเลยนะครับพอ restore ขึ้นมาคุณก็ต้องเข้าไปเช็คระบบว่ามันอ่อนอยู่ในสภาพแวดล้อมที่เทสนะครับสภาพแวดล้อมเทสที่จะไม่กวนกับ production IT องค์กรต้องทำระดับนั้นให้ได้ถ้าไม่ทำก็ตัวใครตัวมันเพราะคุณไม่เคยเทสแต่คุณมีชุดแบ็กอัพคุณก็มั่นใจอยู่ตรงนั้นนะครับ RTO Recovery Time Objective มันจะทำได้ก็ต่อเมื่อคำว่า RTO มันไม่ใช่แค่ Restore Windows Server หรือ Database กลับมาแล้วมัน Power On คำว่า RTO มันจะต้องหมายถึงอย่างเช่นระบบกลับมาแล้วเช็ค Service ที่เกี่ยวข้องกับระบบทั้งหมดและ User ใช้งานได้จนกระทั่ง User ใช้งานได้เป็นปกตินั่นแหละคือ RTO นะครับถ้าคุณ restore กลับมาได้เอาโอเคเซิร์ฟเวอร์ขึ้นมาแต่คุณไม่เทสเลยว่า user access จาก client วิ่งเข้ามา log in query data ออก report อะไรได้หรือเปล่า
ถ้าคุณไม่เทสเลเวลนั้นก็เผื่อความเสี่ยงตรงนี้ไว้นะครับเพราะงั้นคุณจะต้องเทสคุณจะต้องเข้าใจอย่างแท้จริงเพราะเมื่อเกิดวิกฤตขึ้นมาคุณจะได้ไม่เสียขวัญกำลังใจไม่เขาเรียกไม่วืดไม่วืดเนาะโอเคไหมนี่คือสิ่งที่ผมอยากมอบให้ต่อมาคือต้องให้ความสำคัญกับระบบสำรองกู้ข้อมูลอย่างจริงจังหลายองค์กรเนี่ยผู้บริหารนะไม่ให้ความสำคัญเลยกับ IT อันนี้ก็พลาดมากเลยนะผู้บริหารยุคใหม่ทุกธุรกิจณปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้าคุณนะไม่ให้ความสำคัญกับระบบภายในองค์กรของคุณระบบบัญชีของคุณยังอยู่บนคอมพิวเตอร์ที่เป็น PC จะล่อแร่ไม่ล่อแร่นะครับวันที่ใช้งานได้ก็ดีแต่วันที่ฮาร์ดดิสก์พังทำไงครับนะระบบบัญชีมันต้องเกี่ยวข้องกับการปิดงบนะคุณจะคีย์อินข้อมูลกลับขึ้นไปไหวไหมนะถ้าธุรกิจของคุณเป็นระบบหน้าร้านขายตลอดเวลามี transaction วันหนึ่งเป็นพันเป็นหมื่น transaction คุณทำไงครับเนี่ยหลายองค์กรนะไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องพวกนี้นะครับเจ้าของก็ให้ความสำคัญแบบแต่ปากกันแหละแต่ไม่ลงทุนเลยนะครับไอทีอย่างพวกคุณพวกเราพวกผมที่ดูแลเรามีหน้าที่นะครับว่าเราจะต้องแจ้งเจ้าของกิจการนั้นๆเจ้าของธุรกิจนั้นๆเจ้านายของคุณนั่นแหละว่าคุณจะต้องมีระบบพวกนี้ต้อง notice ต้องให้ความรู้เขาบอกอย่างน้อยสัก 2-3 รอบถ้าไม่ทำไม่ใช่ความผิดของผมนะท่านก็รับความเสี่ยงนี่ก็ธุรกิจท่านแต่ท่านไม่อยากลงทุนท่านจะให้ผมมาดูแลโดยที่ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือเลยอันนี้ก็อย่ามาคาดหวังกับผมถ้าคุณไม่จ่ายตังค์ไม่ลงทุนจะให้ผมหาฮาร์ดดิสก์เอามาจิ้มเสียบถอดเอาไปบอกเลยนะครับถ้าเจ้านายของคุณมี mindset ในการไม่ให้ความสำคัญระบบ IT อย่างนั้นก็ปล่อยแต่คุณต้องบอกเขาก่อนถ้าเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ถึงขั้นระบบใช้งานไม่ได้ข้อมูลหายนะครับโดนไวรัสกินไม่ต้องแรนซัมแวร์หรอกแล้วกู้คืนไม่ได้เนี่ยผมบอกแล้วนะเรารับชะตากรรมไม่เลยเพราะว่าในบริษัทคุณก็ไม่ลงทุนแอนตี้ไวรัสอะไรเลยในองค์กรคุณอย่างนี้ก็เป็นต้นนะบอกนะครับเพราะของฟรีนั้นเนี่ยมันมักจะทำให้เจ็บปวดรวดร้าวนะมักจะทำให้นะพอดีพิมพ์ผิดช่างเถอะนะถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณบอกว่าธุรกิจคุณสำคัญข้อมูลคุณสำคัญธุรกิจนี้ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีด้วย IT แต่ไม่ลงทุนระบบสำรองข้อมูลเลยใช้ของฟรีนะครับนั่นแหละคุณก็จะได้แบบฟรีๆนั่นแหละนะครับผมเจอมาเยอะเห็นลูกค้าแบบนั้นมาเยอะนะครับผมก็จะให้ความรู้อย่างนั้นไปท่านเหล่านั้นโดยมากที่ผมเจอก็พอได้ฟังนะครับท่านเหล่านั้นก็ตระหนักนะครับทั้งเจ้าของธุรกิจแม้กระทั่ง IT Manager IT Director ท่านเหล่านั้นก็แรกๆอาจจะไม่มีมุมไปดีเฟนต์นะครับจากการที่ผมเข้าไปช่วยคุยเข้าไปแนะนำเป็นเหมือนคอนซัลท์แล้วก็ท้ายสุดก็ได้รับความไว้วางใจให้ทำงานให้ท่านเหล่านั้นก็ได้คุณประโยชน์จากการที่เราไปคุยให้ฟังแบบนี้แหละนะครับทางระบบสำรองข้อมูลนะครับต้องตั้งคำถามว่าถ้าในกรณีที่เป็น worst case ติด ransomware นะครับแล้วเราจะเอาข้อมูลกลับคืนมาได้ยังไงต้องตอบให้ได้นะยุคนี้ต้องตอบให้ได้นะครับถ้าคำตอบคือก็เริ่มต้นใหม่ไม่ใช่แล้วนะไม่ใช่คุณต้องตอบคำถามเลยคุณจะได้ถ้าตอบคำถามนี้โอเคมันจะต้องมีอะไรมันจะต้องเตรียมอะไรมันช่วยได้กี่เปอร์เซ็นต์ก็ต้องบอกว่าการโจมตีทางไซเบอร์นะครับมันก่อความเสียหายมากมายมหาศาลเหลือเกินและเรามิอาจป้องกันได้ 100% ตอบว่า 100% ไม่ได้ผมเองก็ไม่กล้าตอบ 100% แต่เราก็ต้องจัดการให้เราเองสามารถตอบคำถามได้เมื่อเจอความรุนแรงเลเวลนั้นไม่ใช่ว่าจะต้องไปจ่ายเรียกค่าไถ่ข้อมูลคุณจ่ายไหมล่ะมันไม่ได้ถูกนะ
ในเมื่อคุณรู้ว่าบางทีเนี่ยมันจ่ายหลักแสนอยู่แล้วในเมื่อคุณรู้ว่า worst case จะต้องจ่ายอย่างนั้นคุณกำหนดงบลงทุนมาไหมเพื่อที่จะจัดการระบบนี้ให้ตอบคำถามไม่ได้ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ภัยร้ายขนาดนั้นเรามีชุดแบ็กอัพที่เป็นออฟไซต์แบ็กอัพเรามีชุดแบ็กอัพที่เป็นออฟไลน์แบ็กอัพที่ป้องกันเรื่องพวกนี้ได้ระดับสมควรเลยยังมีซอสตรงนั้นอยู่อย่างน้อยถ้าต่อเน็ตเวิร์กแล้วมันยังมีปัญญาไปกินไปทำลายข้อมูลเราได้ก็ยังมีม้วนเทปอยู่ใช่ไหมอันนั้นไม้ตายสุดท้ายเลยตอบคำถามได้ไหมตอบได้ก็คือทางรอดที่คุณจะทำให้ธุรกิจคุณเนี่ยกลับมาดำเนินการได้อย่างรวดเร็วหรือดำเนินการได้ต่อโอเคไหมนี่คือความรู้ที่ผมเอามาฝากในคลิปนี้นะครับเป็นความรู้ที่เอามาฝากในคลิปนี้เพราะผมว่าความรู้นี้มันสำคัญมากอยากให้พวกเรากลับไปตอบคำถามและก็นะครับมีอะไรที่แบบอยากจะดิสคัสก็คุยไว้ใต้คลิปนี้แหละโอเคไหมนะครับดังนั้นนะครับจากการที่พวกเราได้ฟังคลิปของผมได้คุยให้ฟังนี่จะเห็นว่าที่คุณลักษณ์พูดเนี่ยผมก็บอกเลยว่านี่สิ่งที่ผมพูดนี่มันเป็น knowledge นะมันเป็น knowledge มันไม่ใช่ data มันเป็น knowledge มันเป็น information คุณสามารถเอาความรู้หรือสิ่งที่ผมแนะนำแจ้งเตือนเนี่ยเอาไป think เอาไปคิดและไปเทียบกับสิ่งที่ตัวเองมีได้เลยนะครับแล้วคุณจะรู้สึกว่าโอเคฉันได้ตัวเปรียบเทียบแล้วฉันดีกว่าเว้ยฉันขาดตรงนี้เว้ยฉันยังสงสัยตรงนี้ก็ถามตรงนี้ได้อันไหนผมตอบได้ผมตอบให้สำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องลาไปก่อนครับเจอกันในคลิปหน้านะคลิปหน้าจะมาพูดหัวข้อแบบเดียวกันนี่แหละแต่ไม่ใช่เรื่อง321อีกต่อไปจะเป็นเรื่องที่มากกว่าเพราะแบบนี้อาจจะไม่พอในแง่ของ Cyber Security เจอกันครับสวัสดีครับ